ดี๋ยวต้องรอให้มันวิ่งข้ามเส้น BB ไปนะแล้วอยู่ในแนวนะที่เราตีไว้นี่มันต้องอย่างนี้ขึ้นมาตาแน่จริงขึ้นมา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 อีกกูเข้าแล้วกูใจร้อนไม่ถึงสเตลเดนใจมันไม่ข้ามว่ะสเตลเดนนี่ถ้าข้ามนะบอกเลยโปกดเลยอ่ะได้แล้ว44 เหรียญตรงนี้ได้ต้องได้แล้วล่ะGood Morning Student ทุกคนนะมาเจอกับโปอีกแล้วใน EP ที่82ช่วงนี้ก็จะใช้เสียงน้อยๆหน่อยนะ Student พอดีเจ็บคอว่ะเสียงไม่ค่อยดีช่วงนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะเริ่มต้นเทรดเริ่มต้นลงทุนก็ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะโปทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ใช้อีเมลนะในการสมัครแล้วก็ใส่รหัสผ่านก็สามารถมีบัญชีเทรดได้แล้วนะสำหรับใครที่กดผ่านมือถือมันจะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนเราก็ไปกดติดตั้งแล้วก็ใส่อีเมลใส่รหัสผ่านเช่นเดียวกันเราก็จะมีบัญชีเทรดเมื่อเราสมัครบัญชีเทรดเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้วนะอย่างแรกเลยเราจะเป็นกราฟเส้นแบบนี้ก่อนนะวิธีการทำงานหรือการทำกำไรของมันเนี่ยเราดูยังไงนะอย่างแรกเลยเนี่ยจุดสีเขียวเนี่ยคือกราฟที่กำลังวิ่งปัจจุบันตอนนี้เป็นกราฟเส้นอยู่ให้เราคาดการณ์ว่าภายใน1 นาทีเนี่ยกราฟวิ่งไปชนเส้นสีแดงตรงนี้เปรียบเสมือนกับเส้นชัยให้เราคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลงถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะลงเราก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้แต่ถ้าคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นเราก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้เนี่ยกราฟก็จะวิ่งไปวิ่งมาตอนนี้ยังไม่มีการออกออเดอร์ถ้าเราวิเคราะห์แล้วกราฟจะลงเราก็กดปุ่มลงแบบนี้เมื่อเรากดลงแล้วเนี่ยไอ้เส้นสีแดงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแนวนอนจนกราฟวิ่งไปชนเส้นแนวตั้งสีแดงอันนี้แล้วไอ้จุดสีเขียวเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าไอ้เส้นสีแดงจุดที่เราเข้าออเดอร์เราก็จะได้กำไรแต่ถ้ากราฟวิ่งไปอีกทางนึงเราก็จะเสียเงินที่เราลงไปนั่นเองแบบนี้ถือว่าเราวิเคราะห์ถูกเพราะว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์คือบนนี้นะไอตุ่มสีแดงๆตรงนี้นะจนกราฟวิ่งมาชนเส้นสีแดงแนวตั้งตรงนี้จุดตำแหน่งอยู่ต่ำกว่าจุดที่เราเข้าเราก็จะได้กำไรส่วนวิธีการคิดกำไรของเราก็คือดูตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่คือตอนนี้ตลาดจ่าย 88% เท่ากับว่าถ้าเราวิเคราะห์ถูกเนี่ยเราลงไป100 เหรียญเราก็จะได้88 เหรียญแต่ถ้าเราวิเคราะห์ผิดไปผิดทางจนชนเส้นแล้วกราฟอยู่เหนือจุดที่เราเข้าเราก็จะเสียเงินที่เราลงไปคือ100 เหรียญอันนี้คือวิธีการได้เปอร์เซ็นต์ของมันนะส่วนพอร์ตของเราเนี่ยหลักๆเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอยู่2พอร์ตนะจะมีบัญชีสีเขียวกับบัญชีสีส้มถ้าเป็นสีส้มแบบนี้เขาเรียกบัญชีฝึกหัดหรือบัญชีเดโมสีเขียวก็จะเป็นบัญชีจริงคือเงินจริงๆเราสามารถฝากเงินหรือเติมเงินเข้าไปได้นะครับผ่านธนาคารไทยตรงนี้นะถ้าแบบช่องทางง่ายๆเลยกดผ่าน QR code แล้วก็สแกนเนาะถ้ากดในมือถือก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปสแกนในแอปธนาคารที่เราไว้นี่นะเนี่ยเลือกที่มี QR อยู่ข้างหลังเราก็จะสามารถเติมผ่านง่ายๆนะครับสำหรับใครที่เป็นการเติมผ่านครั้งแรกมันจะมีช่องให้เลือกสกุลเงินอยู่ด้านหลังนะมันจะมีทั้ง US ดอลลาร์ยูโรแล้วก็ไทยบาทด้วยถ้าเราเลือกสกุลเงินไหนแล้วก็จะใช้สกุลเงินนั้นตลอดไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ต้องไปนี่แหละปิดบัญชีแล้วเปิดใหม่โอเคนะพอเรารู้วิธีการทำงานแล้วเนี่ยในคลิปนี้โปรก็จะเทรดด้วยกราฟแท่งเทียนเนาะตอนนี้ยังเป็นกราฟเส้นอยู่มือใหม่ยังไม่รู้ก็ให้มาที่ประเภทของกราฟตรงนี้นะแล้วก็ไปที่แท่งเทียนเราก็จะได้ตัวแท่งเทียนมาแล้วแท่งเทียนที่โปรเทรดในคลิปนี้ก็จะเป็นแท่ง1 นาทีเราก็จะได้แท่ง1 นาทีนะครับผมใครที่ขนาดอัตโนมัติตรงนี้อยู่ก็ติ๊กออกไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาการเราซูมเข้าซูมออกเนี่ยกราฟมันจะไม่เปลี่ยนถ้าเรายังมีติ๊กอยู่เนี่ยกราฟมันจะเปลี่ยนเป็นแท่งตามที่เราย่อขนาดหรือว่าขยายกราฟแท่งเทียนเนาะต่อมาตัวอินดิเคเตอร์ที่ใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัว Bollinger Band นะครับหรือตัว BB นั่นเองให้เรามาที่ตัวชี้วัดแล้วก็มาที่ยอดนิยมแล้วก็มาอันที่5เมื่อเรากดเสร็จแล้วเรียบร้อยมาตรงนี้มันจะขึ้นหน้าต่างการตั้งค่าให้เราตั้งค่า20ตรงนี้2ส่วนสีการแสดงผลถ้าจะเอาตามโปรเลยนะโปรใช้สีส้มตรงนี้เป็นสีส้มแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทาๆหน่อยแล้วก็จางๆหน่อยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เข้มๆนิดนึงถ้าจะเอาแบบตามโปรเลยนะเมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสมัครใช้งานปั๊บเราก็จะได้ตัว Bollinger Band มาแล้วนะครับส่วนในมือถือก็ไปดูในคลิปวิธีตั้งค่าก็ไปดูในคลิปสอนสำหรับมือถือนะโปรเคยทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็น
วิธีการตั้งค่าเบื้องต้นส่วนวิธีการเข้าออเดอร์วิธีการเข้าอะไรในสอนแบบพื้นฐานเลยก็ไปดูในคลิปได้นะโปรทำคลิปไว้ทั้ง2คลิปเลยทั้งแบบมือถือกับ PC และก็เข้าไปดูก่อนได้นะก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมเลยสิ่งสำคัญเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับโปรนี่แหละStudentส่วนใครที่ดูแล้วอยากจะศึกษาหรือว่าอยากจะเรียนเทรดกับโปรก็นี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะก็สแกนสอบถามกันมาได้เลยนะในไลน์แอดอันนี้ติดต่อเข้ามาสอบถามเงื่อนไขได้เพื่อที่จะไม่เสียเวลาStudentนะเราไปดูคลิปเทรดของวันนี้กันดีกว่าคำเตือนการลงทุนที่ความเสี่ยงสูงผู้ใดที่กลัวความสูงโปรดซิดดาวและศึกษาให้ดีก่อนลงทุนและโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชมโอเค thank you studentโอเควันนี้มีทุนอยู่100เหรียญมีเศษอยู่1มีเศษอยู่1จะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะจบที่ตรงไหนจะไปได้กำไรหรือไม่อะไรแบบนี้หรือว่าจะแหกกันตั้งแต่เริ่มอะไรแบบนี้นะทุน100เหรียญก็ไม้50เหรียญละกันช่วงนี้โอเคตรงนี้มีแนวรับไว้เลยสวยคู่ EG มีแนวรับอยู่นี่สวยนะนี่โอเคส่วน EJ นี่กราฟเป็นขาลงอยู่นะตอนนี้เป็นขาลงอยู่ให้เดี๋ยวลบแนวเก่าๆอะไรไปก่อนดูแนวตีแนวไว้ให้มันสวยๆหน่อยอะไรอย่างนี้ให้รู้แนวรับแนวต้านเนี่ยBB เนี่ยนะต้องดูแนวรับแนวต้านประกอบนะจะใช้ประโยชน์หรือใช้ประสิทธิภาพของ Bollinger Band ได้ดีมากเลย Student ถ้าเรารู้เรื่องแนวรับแนวต้านถ้าไม่รู้ก็มาเรียนกับโปรนี่เปิดมาปุ๊บกูขายของแล้วเป็นไง มันเชียนจริงๆเลยว่ะเรื่องขายของเนี่ยกูบอกเลยเดี๋ยวเปิดคู่เงินนี่มันครบก่อนเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมีจังหวะเข้าอะไรแบบเนี้ยถ้ากราฟเป็นเทรนอะไรแบบนี้อยู่ไม่ค่อยนี่นะโปรไม่ค่อยอยากจะเข้านะกับ Bollinger Band เนี่ยไม่ค่อยถนัดโปรชอบเน้นพวกใช้เวอะไรแบบนี้เป็นกรอบอะไรแบบนี้เนี่ยมันดูแนวรับแนวต้านชัดดีมันดูได้ง่ายกว่าที่ว่ากราฟเป็นเทรนนะด้วยBollinger Bandอะไรแบบนี้เปิดคู่เงินครบแล้วนี่ครบแล้วโอ้ยอันนี้ทะลุแท่งเขียวก่อนหน้ามันทะลุไปแล้วนะแต่ไอ้แท่งแดงมันเกิดแท่งแดงเว้ยไม่ทะลุเว้ยเนี่ยมันจะทะลุป่ะในแท่งนี้เดี๋ยวต้องมาดูตัดสินกับไอ้แท่งนี้นะทะลุว่ะทะลุเอาไงดีวะข้างบนเป็นแนวต้านใหม่หรือเปล่าแต่ข้างล่างมีเส้นกรีดอยู่นะนี้มีเส้นกรีดอยู่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยเส้นกรีดเดี๋ยวถ้ามาถึงเส้นกรีดนะเดี๋ยวพอจะกดขึ้นได้ต้องเข้ามาอยู่ในตัวBollinger Bandนะต้องกลับเข้ามาก่อนนะโอเคกดนี่สวยอะไรเด้งแล้วนี่โอ้โหมันปิดยังไงวะตรงเนี้ยนี่เข้าไปแล้วStudentมาแล้วเปิดมาถึงก็ต้องเจอหน่อยละโอเคเราได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะได้ตำแหน่งที่ดีแล้วลุ้นระทึกมาถึงก็ต้องลุ้นหน่อยอันนี้ต้องมาลุ้นหน่อยเพราะว่าไอ้กราฟมันสร้างแนวต้านใหม่ตรงนี้อยู่เนี่ยมันโดนแรงขายกดขึ้นมาขึ้นไปก่อนมันโดนแรงขายกดอยู่นะไอ้แท่งใหญ่ๆเนี่ยนะขึ้นไปน่าจะขาดแล้วโอ้ยง่ายๆแบบนี้สบายปิ้งชนะStudentโอ้ยสวยงามโอเคสวยงามเลยนะออเดอร์นี้นะเดี๋ยวมาดูเหตุผลในการเข้านะเปิดมาในคู่ UJ นะมีแท่งเขียวเนี่ยทะลุเส้น BB ขึ้นไปแล้วเส้น BB เนี่ยเกิดการกลางอ้าปากเขาเรียกว่า BB มันอ้าปากและช่องแคบมะละกามันอ้าปากเกิดขึ้นแล้วถ้ามาทานเขียวใหญ่ตรงเนี้ยแล้วมาเจอเข้าในแท่งแดงเนี่ยน่าจะแพ้เพราะว่าราคาเนี่ยมันอยู่ในโซนของแนวต้านในจุดนี้อยู่ด้วยก็จะโดนแรงขายเนี่ยกดราคาลงมาต่อมาพอเกิดแท่งแดงแท่งถัดมาเนี่ยราคาเนี่ยเปิดอยู่ในตัว BB มีแรงซื้อเนี่ยเข้าแล้วก็ดันทะลุข้ามเส้น BB เส้นบนขึ้นไปเนาะในแท่งถัดมาราคาก็เปิดอยู่ด้านนอกของตัว BB อันนี้เราก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับลงมาที่ตัว BB แล้วก็เข้าออเดอร์แล้วก็ไอ้ตรงจุดที่เข้าออเดอร์เนี่ยตรงนี้มีเส้นกรีดอยู่ด้วยเนาะในตอนที่ว่าขยายกราฟเข้าไปดูข้างในแล้วเราก็มีเส้นกรีดด้วยแล้วก็เรามองว่าได้ราคาที่ปลอดภัยเราจึงเข้าออเดอร์ตรงนี้นะก็ต้องมาลุ้นหน่อยเพราะว่าไอ้ด้านบนเนี่ยมันมีแนวต้านอยู่เห็นไหมมีแนวต้านอยู่อาจจะโดนแนวต้านตรงเนี้ยดันราคาแล้วก็ราคาอาจจะกลับตัวได้เหมือนกันนะStudentในความเสี่ยงในจุดนี้นะถ้ารับความเสี่ยงได้ก็ต้องจัดแหละStudentโอเคนะในออเดอร์แรกนะได้มา 43.50 เหรียญนะกับคู่ UJ เป็นออเดอร์ทะลุ BB นะสวยงามแบบนี้มาถึงก็ต้องจัดนะมันได้รูปแบบพอได้รูปแบบเงื่อนไขพอได้เรารับเงื่อนไขได้เรารับความเสี่ยงได้เราก็กดStudentมีอยู่แค่นี้เนี่ยพอกดปุ๊บไอแถบข้างล่างมันเด้งปรับยังไงวะStudentใครรู้บอกโปรทีที่พิมพ์บอกโปรหน่อยมันแก้ไงวะเอามาดูกราฟไปเรื่อยๆอยู่นี่ตอนนี้มีแนวรับอยู่ข้างล่างนี้แนวรับอยู่คู่ EG นะไม่ลงมาถึงแนวรับว่ะStudentแต่มันใกล้นี่แล้วนะทนกับ
BB แล้วนะแต่โปรมองว่ามันยังห่างเกินไปเลยไม่เข้านะคู่เมื่อกี้นะเดี๋ยวดูกราฟไหนที่มันยังพอยนี่ได้นี่คู่ GJ ตรงนี้มีแนวชัดเลยนะมีแนวชัดเลยเป็นแนวต้านนะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าพอมันวิ่งไปชนเนี่ยจะเป็นยังไงนะเนี่ยมีแนวต้านจุดนี้อยู่อย่าโดจิสวยด้วยนะตรงนี้มีแรงขายนะเราเห็นปุ๊บเป็นแท่งแดงใหญ่ๆแบบนี้ก็แสดงว่ามีแรงขายอยู่ให้เราคาดการณ์ก่อนว่ามีแรงขายไปดูไปเรื่อยๆนะจะดูเด่นแต่ที่โปรมองอยู่เนี่ยโอ้ยอันนี้มาก่อนกูสนใจอันนี้กว่าอุ้ยมีรีเจ็คแล้วนี่มีรีเจ็คแล้วนี่เอาไงดีซันดูเด่นเดี๋ยวต้องรอให้มันวิ่งข้ามเส้น BB ไปนะแล้วอยู่ในแนวนะที่เราตีไว้นี่มันต้องอย่างนี้ถึงจะปลอดภัยแต่นี่ไม่มาถึงว่ะแน่จริงขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอีกกูเข้าแล้วกูใจร้อนไม่ถึงซะเดี๋ยวเด่นใจมันมีเส้นกรีดนี่กูหาเหตุผลในการเข้าก่อนมันไม่ข้ามอ่ะซะเดี๋ยวเด่นนี่ถ้าข้ามนะบอกเลยโปรกดเลยอ่ะแต่อันนี้ใจมันร้อนก่อนรุ่นระทึกเอาแล้วลงมีกูตีเส้นกรีดขู่ไว้ก่อนตีเส้นกรีดขู่ไว้ก่อนได้แล้ว44เหรียญตรงนี้ได้ต้องได้แล้วล่ะยาสวยไหมนี่เป็นไงว้าใสๆเขาเรียกว่าเด็ดปลายยอดเป็นไงหัวใจร้อนเต้นมาดูเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้นะอย่างแรกเลยในคู่ GJ ตรงนี้มีแนวต้านเห็นไหมชัดเจนนะเป็นโดจิแล้วก็ส่งราคาลงมาให้เราคาดการณ์ไว้ก่อนเลยว่าตรงนี้มีแรงขายชัดเจนเลยนะเมื่อเรารู้แล้วว่าตรงนี้มีแรงขายเนี่ยเราก็รอให้ราคาเนี่ยวิ่งไปชนแนวเนาะแต่อันเนี้ยด้วยความที่ไม่ถึงแนวจะเด่นนะมันไม่ถึงแนวแต่ก็โปรคาดการณ์ว่ามันน่าจะถ้าไปชนในแนวต้านตรงเนี้ยมันอาจจะลงนะมันอาจจะลงได้ก็เลยเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปนะอันนี้ก็รอให้มันวิ่งไปเกือบชนแนวต้านแล้วนะแต่ก็ไอ้นี่นะจะเด่นกดเข้าออเดอร์ก่อนมันมีเวลานับถอยหลังกดดันไงกูกลัวไม่ได้ออเดอร์แล้วกูกดก่อนแหละไม่รู้ว่ากดก่อนค่อยเคลียร์จะเด่นนะแต่โชคดีมอมันขึ้นไปชนกับแนวต้านแล้วก็ชนตัวเส้นBB ปุ๊บเส้น BB เส้นบนปุ๊บมันก็มีแรงขายเข้ามาช่วยดันราคาเราลงมานะไม่ให้ผ่านแนวตรงนี้ไปได้นะแล้วก็มีเส้นกรีดเส้นขาวๆช่วยด้วยก็มีทั้งแนวต้านแนวเส้นกรีดแล้วก็แนวต้านของตัว BB กดราคาไม่ให้ผ่านตรงนี้ไปได้นะเราก็เข้าออเดอร์ไปในออเดอร์นี้นะได้มาอีก44เหรียญสติลเต้นไม่สวยงามสวยวันนี้สวย2ออเดอร์ประมาณ10-15 นาทีนะวันนี้เริ่มทุนที่100เหรียญนะมาได้2ออเดอร์ติดชนะจบงานสติลเต้นก็สรุปได้เป็น 187.51 เหรียญนะสติลเต้นก็เท่ากับกำไรถ้าหักต้นทุนไปแล้วก็กำไร 87.50 นะเป็นเงินไทยตอนนี้คูณ37ก็ประมาณ 3,200 สติลเต้นสวยงามแล้วโอเคแล้วใช้เวลา15 นาทีก็ได้กำไรแล้วก็โอเค very good very แจ่มเลยสติลเดนนะเมื่อเราได้กำไรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อะไรสติลเดนจบงานนะจบงานพักผ่อนสติลเดนนะโปรจะคอยย้ำอยู่ตลอดอยู่เสมอนะสติลเดนว่าอย่าอยู่กับตลาดนานนะเมื่อถ้าเราอยู่กับตลาดนานเนี่ยอาการร้าก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ความเสี่ยงในการเทรดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆกับเวลาที่เราเริ่มอยู่กับตลาดนานๆนะสติลเดนนะโอเคนะสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดก็อย่าลืมนะดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะโพสต์ทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วเข้าไปสมัครกันได้เลยนะส่วนใครที่กดผ่านมือถือมันก็จะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนแล้วก็กดติดตั้งแล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็จะมีบัญชีเทรดแล้วนะอายุต้องมากกว่า18 ปีและ Student ย้ำไว้ก่อนแล้วก็เมื่อมีบัญชีเทรดเสร็จแล้วก็ดูคลิปดูอะไรก็ให้ในช่องเนี่ยโปรทำไว้เยอะแล้วสำหรับมือใหม่ก็มีเยอะแยะนะก็เข้าไปดูได้ฝากติดตามกันด้วย Student นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดSubscribeให้โปรนะ Student กดกระดิ่งด้วยล่ะเนาะแล้วสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ก็คอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขเปิดรับอยู่ตลอดเวลานะเข้ามาสอบถามเงื่อนไขได้เพียงแค่คุณสแกนเข้ามาใน QR Code ตรงนี้ก็จะเด้งไปที่หน้า Line แอดนะก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยเงื่อนไขการเข้าห้องเรียนของเรานะ Student สำหรับวันนี้ก็Please stand up Thank you Student See you again next time ไว้เจอกันใหม่ Student Goodbye ขอให้โชคดีเรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุกสติลเด่นโปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิคมีแต่บันเหยื่อและอีกเป็น10โปรแบรี่การันตีความมันผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกyeah